DIY แฮมเบอร์เกอร์ให้น่ารักน่ารับประทานกันค่ะ ใครที่กำลังมองหาไอเดียอาหารเช้าเก๋ๆอยู่มาทำเมนูนี้กันเลยเบอร์เกอร์หมา เราจะเริ่มที่ตัดชีสด้วยพิมพ์ตัดนะคะทำเป็นหูและตาเตรียมเอาไว้ค่ะแล้วก็นำมายองเนสมาทาขนมปังจากนั้นนำไส้กรอกมาใส่ตรงกลางของขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ค่ะติดตาด้วยชีสนะคะที่เราตัดเป็นรูปวงกลมติดหูค่ะแล้วก็เติมตาดำเพิ่มนะคะด้วยลูกเกดที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเติมจมูกมะหม่าด้วยลูกเกดเต็มเม็ดนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาสนุกกับไอเดียทำอาหารไปกับ Kids DIY นะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ